夜空里，别躲在无人来访的狭小缝隙，我会守护着你。暴风眼上空的阳光，短暂的琴弦和生命，闭上眼，生命很无力，我们谁都别放弃。我想点燃自己，然后再照亮你拥抱的光明，会吹散了恐惧。我生命中的你，黎明一样的你。ด็อกเตอร์ถังยอดหมอพิชิตหัวใจ ตอนที่สอง ว่าไง ต้องห้ามเลือดทันที อีกเดี๋ยวฉันไปถึง สถานการณ์เป็นไงบ้าง หัวหน้าถังยังไม่ได้เปิดช่องอกเลย ยังไม่เปิดเหรอ ในโทรศัพท์ฉินต้าจงบอกว่าเลือดออกเยอะ หัวหน้า อาการผู้ป่วยคนนี้ค่อนข้างคงที่ แค่หลอดเลือดแดงฉีกขาด สายด่วน120ก็เลยเข้าใจผิด ขอโทษด้วยนะ เลยทำคุณมาเสียเที่ยวเลย ไหนๆก็ไหนๆฉันมาเป็นลูกมือให้แล้วกัน ขอCTสแกน ไม่เป็นไร ผมสบายมาก เมื่อวานก็แค่ขึ้นเวรสำรองรอบดึก พอจะได้งีบบ้างก็เลยไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่อ้าวยังยืนยันจะทำเหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้ หัวหน้าทำการผ่าตัดก็น่าจะชัวร์กว่า รบกวนด้วยครับ ผมเลิกงานกลับบ้านก่อน อย่าเพิ่งไปฉินต้าจง 2 วันนี้เจียงไปเลี่ยเข้าเวรหลักตลอด ตาคล้ำไปหมดแล้ว ให้เขากลับไปพักเถอะ คุณทำแทน ให้ผมเป็นผู้ช่วย2เหรอ หัวหน้าผมโอเคครับ คุณไม่ง่วงไม่ใช่เหรอ ผมไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ คือว่ามือผมนี่เลอะไปหมด ถ้าไปล้างมือใหม่จะวุ่นวายเกินไปนะ แล้วจะยืนเฉยทำไม ไปล้างมือสิ อาการผู้ป่วยล่ะ อ๋อจริงสิฉินต้าจง ทำไมอีก ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีก ไม่รู้อาการแน่ชัดไม่ต้องโทรหาฉัน ไม่งั้นคุณจะได้เป็นผู้ช่วยตลอด หลอดเลือดฉีกขา ครั ด บ ตอนนี้เป็นปกติทุกอย่างหัวหน้าเย่เริ่มได้เลยไหม ได้แล้วครับ มีดผ่าตัด เครื่องมือจี้ ขอครีม ระบบสัญญาณเตือนความผิดปกติของก๊าซจอมอนิเตอร์ ได้แล้ว หัวหน้า หืม หลอดเลือดฉีกขาด อาการไม่ดีต้องผ่าตัดด่วนครับ นี่ก็ยังไม่เสร็จเลย มาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่คนเดียวครับ มี 3 คน ผู้ป่วยภาวะวิกฤตรถฉุกเฉินโทรหาทีมผู้ป่วยวิกฤตให้รักษาฉุกเฉินก็ถูกระเบียบนี่ ใครใช้ให้ชื่อทีมผู้ป่วยวิกฤตล่ะ
วางใจได้ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนตามนี้แหละ ตามนี้ ผมได้ยินว่าทีมผู้ป่วยวิกฤตรับเคสหลอดเลือดแดงฉีกขาด4 เคส หัวหมุนก็เป็นหมดเลยอ่ะ ใครใช้ให้ชอบทำเคสหลอดเลือดแดง อันเหอจี้เซิง ตายจริง ลุงไม่หิวเหรอ เร็วหน่อย หายพระเจ้าช่วยเปิดขายไม่ถึงชั่วโมงตั๋วดีๆ ถูกแย่งไปหมดแล้วเนี่ย ตั๋วอะไรอะครับ ตั๋วบอลน่ะสิ คิดว่าวันนี้คงจะได้เลิกเร็วก็เลยหาซื้อตั๋วบอลดีๆ เนี่ย ใครจะรู้ว่าจะเจอถังเจียหวีเหวียงใส่ให้เป็นผู้ช่วย2ล่ะ ขายหน้าชะมัดเลย พี่หลง พี่ตา เป็นไงบ้าง ราบรื่นไหมครับ ราบรื่นสุด เฮ้ย ไปเลี่ย หืม ฉันต้องไปเสิร์ฟลูกสาวเดเปโน ถ้ามีเคสผ่าตัดด่วนอี ผม ก เข้าใจ ๆ เนี่ย พวกนายไม่รู้สึกเลยว่าวันนี้มันบังเอิญเกินไป หลงหลงหมายความว่าไง คิดดูสิ ผู้ป่วยทุกคนก่อนส่งมา 120 จะโทรมาขอให้ทีมเรารับเคส ผนังหลอดเลือดหัวใจฉีกขาดเป็นภาวะที่อันตราย ทีมเราก็เลยต้องรับ มามากยังไงก็ต้องรับ นี่ว่าฝีมือส่งเป่าเต๋อ วะ เป็นไปไม่ได้มั้ง หัวหน้าส่งไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอก หัวหน้าส่งเป็นรุ่นพี่ผมดีกับผมมาก เป็นคนดีมากด้วย นี่คงเป็นแค่เรื่องบังเอิญครับ นี่วัยรุ่น ฉันขอมอบให้นาย3 ค หา ผมเอง เด็กน้อยเอ๋ย กินข้าวไปเถอะ คงไม่ใช่หัวหน้าส่งมั้ง ำนี่โจตากินข้าว มารีบกิน ไม่หิว ว่าไงหลิวเฟิง ฉันมีผ่าตัดเลยไม่ได้รับอะจะเลี้ยงข้าวฉันเหรออ๋ออร่อยจังเลยอันเนี้ยใช่ อันนี้ก็อร่อยนะเธอ แป้งทอดหลิวเฟิง นี่เหรออาหารสวัสดิการที่ว่าน่ะ เห็นคุณเหนื่อยนะ เลยบำรุงหน่อย เอ่อคงมีเรื่องจะคุยก็ว่ามาสิ คุณนี่นะ เหมือนคนคนนั้นจริงๆ ก็นะ เรื่องหัวใจเทียมที่บอกคนรอบก่อนอะเอาไปคิดมาหรือยังฮะ โอ้ยคิดอะไรล่ะ ก็ปฏิเสธไปแล้วอะ คิดดูอีกทีสิ ที่ KMD คนเขาผ่าตัดหัวใจเทียมมาเยอะ คุณรู้ดีนี่ว่าสิ่งนี้สำคัญยังไง หัวใจล้มเหลวระยะสุดท้าย ผู้ป่วยที่ไม่มีอวัยวะปลูกถ่ายพวกนั้น หัวใจเทียมก็คือยันช่วยชีวิตอย่างสุดท้าย ที่ต่างประเทศเขารักษากันทั่วไปแล้ว แต่ของประเทศเรายังไม่ได้สักที ผู้ป่วยไม่ได้ใช้คุณไม่กังวลเหรอ แน่นอนฉันรู้ว่าหัวใจเทียมสำคัญขนาดไหนอะแต่ว่าเรื่องนี้มันใหญ่มากเกินไป ฉันทำไม่ได้จริง ๆอะเลิกคุยได้แล้ว ผมรู้ คุณบอกว่าคุณกลับมาเพราะในประเทศมีโอกาสได้เจอโรคที่หายากและซับซ้อนกว่าต่างประเทศ คุณแค่อยากผ่าตัด ไม่เคยทำ พอแล้วฉันพูดอะไรฉันจำได้ ไม่ต้องพูดซ้ำคุณก็รู้คำตอบนี่ ฉันกินได้หรือยังล่ะ โถเอ้ย เห็นผมเป็นคนยังไง กินไปเถอะตามสบาย งานเลี้ยงมีเลศในของคุณฉันไม่กล้ากินซีซัว ระวังลวก อื นะ มอืม จริงๆเลย การกินเนื้อของคุณเนี่ยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เนื้ออิ่มนานที่สุดอะฉันมีผ่าตัดตอนตี 5ยังไม่ได้กินอะไรสักคำเลยอะ งั้นหลายปีมานี้ยังมีอะไรที่เหมือนเดิมอีก เปลี่ยนไปหมดแล้วดูริ้วรอยที่ตาฉันสิ นี่จะบอกอะไรให้นะศัลยกรรมตกแต่งของโรงพยาบาลเราเป็นเบอร์หนึ่งเลย พ นะ อเลยเงียบเลยทำไมอะโปรโมทธุรกิจหรือว่าจะเพิ่ม KPI ตัวเองอะ ผมก็แค่แปลกใจ คุณอยากกลับประเทศขนาดนั้น 3 เดือนก่อนหน้ายังปฏิเสธ ตอนนี้กลับรีบร้อนกลับมา 3 เดือนก่อนฉันมีเหตุผลที่จะไม่กลับ เหตุผลอะไร คุณนี่จ้อไม่หยุดเลยอะมันเรื่องส่วนตัวของฉันไม่เล่าได้ไหมอะ คุณมีแฟนหรือยัง แต่งงานหรือยัง อยู่คนเดียวใช่ไหม เลิกถามทีได้ไหมฉันแค่กินอะไรหน่อยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย ถามจนฉันกินไม่ลงแล้วอะงั้นฉันไม่กินละ เฮ้ยคุณคงไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆหรอกนะ อันเหอจี้เซิงใส่ใจดูแลชีวิตคิดดีไม่เห็นแก่ตัว เจ้าจินอันยกเลิกข้อความเสียงแล้ว พื้นที่รอตรวจ ฮัลโหลได้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้
สถานการณ์เป็นไงบ้าง หัวหน้า หน้าถังนี่เป็นเคสฉุกเฉิน ผมจะเตรียมให้พร้อม หัวหน้าแย่ไปดูสัญญีหลัก เดี๋ยวคงมา ได้รู้แล้วเจียงไปเลี่ย ครับ CT สแกนแล้วก็ผลการตรวจ ผู้ป่วยเจิ้งเหมยถัง เพศหญิงอายุ 68 อุบัติเหตุรถยนต์ยังมีสติดี เจ็บหน้าอกหายใจไม่สะดวก จากผลตรวจพบว่าหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด ยังรอผลตรวจอื่นอยู่ครับ ตำแหน่งค่อนไปทางด้านบน น่าจะรักษาลิ้นหัวใจไว้ได้ ไว้เปิดช่องทรวงอกค่อยสรุป ครับ เจียงเหมยถังใช่ไหมคะ นี่หมอถังนะ หมอจะเป็นคนผ่าตัดให้คุณไม่ต้องตื่นเต้นนะ หมอถัง สามีฉันเป็นไงบ้างคะ คนขับรถคือสามีเธอบาดเจ็บที่ศีรษะศัลยกรรมประสาทกำลังช่วยชีวิต อ๋อ คืองี้นะ สามีของคุณอยู่ที่แผนกศัลยกรรมประสาท เดี๋ยวพอคุณผ่าตัดเสร็จหมอจะแจ้งให้ทราบนะ ฉันผิดเองค่ะ วันนี้เขาไม่สบาย แต่ฉันให้เขาขับรถ เมื่อเช้าเขาบอกว่าเขาปวดหัวมาก เขามีอาการปวดหัวเหรอ ค่ะ หลายวันมานี้เขาแน่นหน้าอก ที่เท้ามีรอยด่างสีขาวแล้วก็บอกว่าเจ็บ รอยด่างสีขาวเหรอคะ ค่ะ วิสัญญีมาช้ากว่าศัลยแพทย์อีกนะ อ๋อ ขอโทษครับ ผมติดธุระเลยมาช้า คุณย่าเจิ้งจะให้ยาสลบแล้วนะครับ พักหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่ะ ฉันมีเรื่องจะพูด หมอถังค่ะ ช่วยดูสามีแทนฉันทีนะคะ ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นไงบ้าง ฉันให้เขาอยู่คนเดียวไม่ได้ ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ วางยาสลบก่อน เรื่องอื่นเป็นหน้าที่เรา ไม่ต้องห่วงนะครับ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวเขาจะมาแจ้งเรา จะให้ยาสลบแล้วนะครับ ค่ะ ผ่อนคลายครับ ฮะนายบอกถังเจียหวีว่าซ่งเป่าเต๋อเป็นคนก่อกวน แต่เธอไม่โมโหเหรอ ไม่เลยไม่โมโหเลย เฮ้ย แถมบอกอีกว่าให้ผมตั้งใจผ่าตัด ฮะว่าไปก็แปลก ตอนแย่งผ่าตัดลวดซินหรานยังหัวร้อน รอบเนี้ยถูกเล่นงานแต่ดันเงียบอ๋อ ผมว่าผู้หญิงคนนี้เจ๋งดี ท้องน่องผมได้ชาไปหมด แต่เธอผ่าตัดได้ตั้งหลายเคส เพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่เต็มอิ่มอีก1 วัน อืม ช่วยคน5 คน อืม ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะ นี่ไปไม่ได้นะ ผู้ป่วย5 คนที่ ICU น่ะรอนายไปเฝ้าอยู่ พวกนั้นผมไปดูมาแล้ว อาการคงที่มาก อีกอย่าง คืนนี้ไม่ใช่เวรผมสักหน่อย ผมต้องพาลูกสาวไปเรียนเปียโนนะ ไม่ได้ ถ้ามีอะไรได้เดือดร้อนฉันอีกแน่เลยอ่ะ คุณ ไม่ชีวิตผู้ป่วยสำคัญกว่าทุกสิ่งนะเฮ้ย ผมคิดว่าที่คุณพูดมาเมื่อกี้ถูกต้องเลย ชีวิตผู้ป่วยสำคัญสุด แต่คุณรู้อะไรไหม มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหนือทุกสิ่ง คือพาลูกสาวไปเรียนเปียโน โจตา ไปละ นี่เฮ้ยจริง ๆ เลยเนี่ยว่าโจตาเนี่ยรู้จักแต่ดูแลเอาใจใส่ลูกเมียไม่มีปณิธานกว้างไกล ตอนนั้นที่พวกนายแย่งกันผ่าตัด มีแต่เขาที่บอกว่าเต็มใจเสียสละ ยินดีที่จะอยู่เฝ้าคนไข้ที่ห้องพักนายว่านี่ ดังนั้นครอบครัวเขาก็เลยยังอยู่ เสี่ยวหลงนี่นาย วอร์ด ห้องตรวจ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ฉันถังเจียหวี ผมรู้ว่าคุณคือใคร ว่ามา มีอะไร งั้นพูดตรงๆเลยนะหวีเจยผิง ตอนนี้รักษาอยู่ที่แผนกของคุณใช่ไหมคะ ได้ยินว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วก็ถูกย้ายแล้ว แผนกฉันมีผู้ป่วยชื่อเจิ้งเหมยถัง เป็นภรรยาของหวีเจยผิง จากที่ฟังเธอบอก ฉันสงสัยว่าหวีเจยผิงอาจจะเป็นโรคหัวใจ ดังนั้นขอฉันตรวจเขาหน่อยได้ไหม ได้สิ ผมขอดูใบวินิจฉัยโรค ฉันยังไม่ได้ตรวจนะคะ แค่ฟังจากผู้ป่วยบอกมาก็เลย ไม่มีใบวินิจฉัยโรค แล้วจะตรวจผู้ป่วยได้ไง ผู้ป่วยของแผนกเราจัดการเองได้ ช่วยกลับไปเถอะ งั้นจะช่วย หัวหน้าถัง เราได้ยินมาว่า คุณชอบแย่งผู้ป่วย แต่นี่แผนกเรา หัวหน้าชุยบอกว่าไม่ได้ ก็คือไม่ได้ ลบหน่อย เกะกะอยู่ได้ เ
ทางเจ๊อุ๋ยคุณนี่ยังไงกันนะ เอ้ยถุงเท้ากันเส้นเลือดขอด ไม่ต้องมาตื่นเต้นหรอก เอาละมีอะไรอ่ะ คุณนี่นะ ตอนกินข้าว อารมณ์ยังดีอยู่เลย แค่ไปกี่ชั่วโมงทำไมหัวร้อนอีกแล้วล่ะ ฉันควรพูดกับคุณมากกว่าทำไมจู่ๆถึงได้มาใส่อารมณ์กับฉันแบบนี้ล่ะหึ ก็คุณมาทำให้โมโหช่วยเจิ้งเฉียงโทรหาผม บอกว่าคุณไปแย่งคนไข้ที่แผนกเขาทำไม สร้างศัตรูในแผนกตัวเองไม่พอ ยังข้ามแผนกไปหาเรื่องคนอื่นอีก นึกแล้วเชียวสามพี่น้องเฟรนช์ฟรายเนี่ยขี้ฟ้องจริงๆอ่ะ เฟรนช์ฟรายเหรอ นั่น3 ยอดฝีมือศัลยกรรมประสาท ชื่อเสียงระดับเทพของโรงพยาบาลเลยเอางี้นะ ถ้าไม่ใช่พวกเขาเชิญไปวินิจฉัย คุณห้ามไปยุ่งอีก ได้ยินไหม ได้ยินแล้วค่ะ ไม่โกหกนะ ฉันไม่เคยโกหก เฮ้ยเจหวีแทนที่จะป่วนไปเรื่อย ไปศึกษาเรื่องหัวใจเทียมเถอะ นี่คุณอินกับเรื่องหัวใจเทียมมากใช่ไหม ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่สนใจอ่ะ คุณรีบไปประชุมเถอะ โอเคไหมะ ยังจะบ่นอีกใช่ไหม ฉันถอดถุงเท้าเลยนะ เฮ้ยจำไว้นะ ห้ามก่อเรื่องเด็ดขาด ใช่ที่ห้องผ่าตัดก็ไม่เห็นมีปฏิกิริยาอะไร ก็คิดว่าไม่ได้สนใจ คิดไม่ถึงว่าจะไปจริง เธอกลับมาครั้งนี้รู้สึกว่านิสัยแปลกขึ้นเรื่อยๆนายว่า ตอนนั้นที่มีข่าวเสียหายเลยทำให้เธอเสียใจหนัก พอมาเจอฉันอีกเลยยังรู้สึกไหมทำไมจะเป็นไปไม่ได้ วันนี้กินข้าวด้วยกัน แค่ถามคำถามเพื่อนๆไม่กี่คำถาม ว่ามีแฟนหรือยังอยู่คนเดียวหรือเปล่าจู่ๆก็น่าเสียเลยฉันคิดว่าหลายปีวันนี้เป็นไปได้มากว่าเธอยังโสด ๆ หัวหน้าถังเนี่ยนะโสดอะ ต้องใช่แน่ๆเอาละฉันไปประชุมก่อนนายช่วยไปที่นั่นทีถ้าเธอจะก่อเรื่องนายสนิทกับเราช่วยห้ามทีแต่อย่าให้เธอรู้เด็ดขาดเลยนะว่าฉันให้นายคอยช่วยเธอยิงในศักดิ์ศรีรู้เข้าคงไม่ดี ได้ ฉันต้องไปทำบาร์บิทูเรสโคม่าให้ผู้ป่วยคนหนึ่งพอดี เดี๋ยวคอยดูให้โอเคนะ รอให้ผู้ป่วยสมองบวมลดแล้วค่อยปลุกแล้วกัน แล้วก็ต้องระวังเรื่องการดูแล ไม่ให้ปอดติดเชื้อแผลกดทับ ฉันกลัวว่าการบวมน้ำจะไม่ลดนะสิ สภาพโดยพื้นฐานของผู้ป่วยแย่เกินไป ค่อยว่ากันมาไปเถอะ นี่ เราช่วย ฉันยังพูดไม่จบเลย ว่ามา เพิ่มการดูแลป้องกันปอดติดเชื้อแผลกดทับ วันนี้นายเป็นอะไรไป เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนี่ อ๋อ ฉันพูดไปแล้วใช่ไหมงั้นพูดไปแล้ว งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนายไปเถอะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย ตามฉันมาทำอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ตามคุณ ผมมาเยี่ยมผู้ป่วย อย่าตามฉันมานะ หัวหน้าถัง อุ๋ยเจียงผิงอยู่ห้องพิเศษ 5 ห้องนั้น หัวหน้าถัง ขอตรวจคนไข้คนนี้หน่อย เราช่วย ทำไมยังอยู่อีกเนี่ย ฉันยังพูดไม่จบนี่ อ๋อ ว่ามา ฉันอยากถามนายว่ามีงานวิจัยเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันออกใหม่บ้างไหม ฉันรู้แล้ว ที่แท้นายก็จะพูดเรื่องนี้ แล้วทำไมไม่รีบบอก อาการพ่อนายเป็นยังไงบ้าง ปีที่แล้วไม่ใช่ว่าหลังผ่าตัดที่โรงพยาบาลอื่นแล้ว มือเขา อย่ามาล้อเลียน อาการสั่นดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ท่าทางการเดินยังเหมือนเดิมยังต้องใช้ยา นายไม่ต้องห่วง ขอแค่โรงพยาบาลเรามีงานวิจัยใหม่ ฉันจะบอกนายเป็นคนแรก พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ใช่ไหมแล้วก็เรื่องนี้นอกจากนายกับฉัน
มีคนอื่นรู้อีกไหม นอกจากครอบครัวก็มีแค่นายกับหลิวเฟิง ฉันซาบซึ้งใจที่นายเห็นฉันเป็นครอบครัว นายไม่ต้องห่วงที่ผ่านมาฉันปิดปากเงียบ ปากฉัน หัวหน้าทุยคะ อ๋อมาแล้ว หัวหน้าถังทำไมคุณมาห้องคนไข้ของแผนกเราล่ะ ผมบอกแล้วไงว่าผู้ป่วยของเราไม่เกี่ยวกับคุณ ทั้งที่รู้ว่าผิดคุณก็ยังจะทำอีก ไม่ได้ ผมต้องโทรหารองผอหลิวว่าคุณมาที่แผนกผม ใจ อี เย็ ก นก่อน คือ นี่ ว่าตอนเนี้ยรองผอหลิวประชุมอยู่ ผู้ป่วยเกิดสโตรกก่อน ถึงเกิดอุบัติเหตุ หัวหน้าถัง นี่คุณลำดับผิดหรือเปล่า ผู้ป่วยเกิดอุบัติเหตุก่อนแล้วค่อยเกิดสโตรก อุบัติเหตุทำให้กระดูกหัก ก้อนไขมันหลุดเข้าไปในระบบหมุนเวียนเลือด เข้าสู่ระบบหมุนเวียนทั่วร่างกายทำให้เกิดสโตรก รวมกับที่กะโหลกบาดเจ็บ ผมผ่าตัด 5 ชั่วโมงยังยากลำบากกว่าจะช่วยผู้ป่วยคนนี้ได้เนี่ย รู้ดีกว่าผมได้ไง คุณต่างหากที่ลำดับผิด ภรรยาของเขาเป็นคนไข้ของฉัน จากที่เธอบอกหลายวันก่อนเกิดอุบัติเหตุอุ๋ยเจียงผิงรู้สึกไม่สบายตัว ทั้งยังปวดหัวหนัก วันเกิดอุบัติเหตุก็ปวดหัวหนักมาก เธอก็เลยไม่อยากให้เขาขับรถ ฉันมั่นใจว่าเขาน่าจะมีอาการสโตรกถึงได้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเกิดก่อนหรือว่าเกิดหลัง เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับแผนกของคุณ เมื่อกี้ฉันตรวจหัวใจผู้ป่วย พบว่าหัวใจของเขามีเนื้องอกอยู่ น่าจะเป็นเนื้องอกหัวใจ ทุกคนก็รู้เนื้องอกหัวใจแม้จะไม่ใช่เนื้อร้าย แต่เนื้องอกหัวใจแตกได้ง่ายมาก ทุกครั้งที่หัวใจผู้ป่วยเต้นจะมีเศษชิ้นเนื้อหลุดออกมา และที่หลุดออกมาก็คือลิ่มเลือดที่จะเข้าสู่ระบบหมุนเวียนของร่างกาย ไปส่วนไหนของร่างกายก็จะอุดตัน ฉันเลยคิดว่า ตอนนี้เศษเนื้องอกหัวใจไปอุดตันที่สมองทำให้เกิดสโตรก ดังนั้นผู้ป่วยเกิดสโตรกก่อน หัวหน้าถัง นี่ก็แค่การคาดเดาของคุณ พนันได้เลยนะ ใครแพ้พนันก็เลี้ยงกาแฟคนอีกแผนก เธอกล้าพนันกับฉันเหรอ เห็นนี่ไหม เนื้องอกหัวใจห้องซ้ายจริงด้วย เห็นชัดแล้วใช่ไหม เนื้องอกอาจปล่อยริ่มเลือดออกมาได้ตลอด ถ้าเกิดสโตรกรอบ2อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ตามหลักต้องรีบผ่าตัด แต่ว่าคนไข้เพิ่งผ่าตัดกะโหลกไป คงทนรับการใช้เครื่องหัวใจเทียมที่เราต้องใช้ไม่ได้ ดังนั้นอาการป่วยของเขาต้องผ่าตัดให้เร็วที่สุด แต่ว่าร่างกายเขาผ่าตัดเลยทันทีไม่ได้ พวกคุณมีวิธีอื่นอีกไหมอะ หัวหน้าถังผมว่า ช่วยกันหาวิธีเถอะ แล้วมาคุยกันเพื่อช่วยผู้ป่วย โอเคไหม ได้เลย ยังไงก็ติดต่อฉันได้ตลอด คุณแพ้พนัน พรุ่งนี้อย่าลืมเลี้ยงกาแฟที่แผนกฉันดื่มมอคค่าขอดับเบิลครีม ก่อนทำอัลตราซาวด์คุณมั่นใจได้ไงว่าเป็นเนื้องอกหัวใจ ง่ายมากเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้ฉันเคยเจอเคสแบบนี้ เริ่มจากนิ้วเป็นด่างขาว ต่อมาก็เกิดสโตรก เราช่วยผู้ป่วยคนนั้นไม่ได้ แล้วเขาก็เสียชีวิต วันนี้พอเจิ้งเหมยถังพูดออกมาฉันเลยสงสัย แต่สุดท้ายที่วินิจฉัยได้ เพราะฉันได้ยินเสียงลิ้นหัวใจ เสียงลิ้นหัวใจเหรอ ที่แท้ก็อย่างนี้ เสียงที่เกิดจากเนื้องอกหัวใจ กระทบกับผนังหัวใจ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกเหล่าชุย เพราะถ้าบอกเหล่าชุยก็หลอกเอากาแฟไม่ได้ คุณนี่เจ้าเล่ห์จริงอะ หัวหน้าเย่ฉันรู้ว่าเคสผ่าตัดวันนี้ซ่งเป่าเต๋อเป็นคนจัดการ แผนที่เขาส่งคุณสะกดรอยตามฉันไม่อยากรู้ แต่ฉันอยากบอกว่า พวกคุณทำแบบนี้ไร้สาระจริง ผมกับหัวหน้าส่งเหรอ เข้าใจผิดแล้ว ๆรู้ไหมห้องผ่าตัดมีความเสี่ยงสูง ถ้าไม่เชื่อใจวิสัญญีแพทย์ ฉันก็ไม่อาจวางใจผ่าตัดแต่ละเคสให้ดีได้ ดังนั้นวันนี้ฉันจะแจ้งหัวหน้าแผนกของคุณ ตั้งแต่วันนี้ไปห้องผ่าตัดคุณไม่ต้องมา แต่ผมรับผิดชอบศัลยกรรมซวงอก และศัลยกรรมประสาท คุณเข้าใจผิด ผมกับหัวหน้าส่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกันที่ผม เข้า มา ใจ วัน ผิด นี้ ก็ช่าง แต่ระวังให้ดีแล้วกันนะ คุณไปร่วมผ่าตัดกับหมอคนอื่นเถอะ แล้วก็ฝากไปบอกส่งเป่าเต๋อด้วย เขาอยากทำอะไรก็ตามใจ แต่ห้ามทำเรื่องอะไรที่อันตรายต่อผู้ป่วยฉัน เพราะฉันจะไม่ทน ฟื้นแล้วเหรอคะ หมอคะ
ามีฉันเขาจังไม่ถัง อย่าเพิ่งตกใจนะ ฟังหมอก่อน อาการของสามีคุณตอนนี้ ในหัวใจของเขามีเนื้องอกค่ะ นี่คือเหตุผลที่เท้าของเขามีด่างขาว ดังนั้นเพราะสโตรกทำให้เกิดอุบัติเหตุ ปกติเนื้องอกหัวใจแค่ตัดออกก็เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเป็นเนื้อดี แต่อาการของสามีคุณตอนนี้ทำให้ยังผ่าตัดไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องเตรียมใจไว้ มีโอกาสมากที่เขาจะสโตรกอีก หมอคะฉันคบกับเขาจนถึงตอนนี้ ไม่เคยแยกจากกันเลย ฉันอยู่กับเขามา40 ปี แต่ว่ามันยังไม่พอ ช่วยเขาด้วยนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะได้โปรดช่วยเขาด้วยค่ะ อย่ากังวลนะคะ เจียงไปเลี่ย ว่าไง หัวหน้าคุณรีบมาเถอะ หลอดเลือดอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ครับบาดเจ็บภายนอก120โทรหาห้องเวร อืม อยากให้ทีมเรารับเคส หัวหน้าฉินให้คุณรีบมา เพราะเขาเอาไม่อยู่ ฉันรู้แล้ว จะรีบไปเดี๋ยวนี้โอ้ 万里那一颗心，撒手 หัวหน้าถัง 在夜。 ต้องไปผ่าตัดแล้ว รู้แล้วไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไป 别躲在无人来访的狭小缝隙，我会守护着你。暴风眼上空的阳光，短暂的惊险和神秘。闭上眼，生命很无力，我们谁都别放弃。ควงเวรต่อเนื่องแบบเธอ ฉันละกลัวจะเกิดเรื่อง ก็กรอบไปหลายรอบแล้ว ว่าให้ญาติคนป่วย ทีมอื่นก็ยินดีรับ ก็แค่ยอมอ่อนข้อ เพราะดูแลทุกคนก็เข้าใจกันอยู่ แต่เธอก็ไม่ฟังแถมยังไม่ให้ฉันยุ่งเรื่องนี้ เธอตั้งตัวเป็นศัตรูกับซ่งเปาเต๋อจะเอาชนะให้ได้ หัวหน้า โอเคไหมครับ หัวหน้า ว่าไง หลงซิ่งตงบอกว่าอีกเคสเป็นหลอดเลือดแดง ห้องผ่าตัดไหนอะ ไม่ต้องไปหรอกครับ ทำไมอะ ระหว่างพามาผนังหลอดเลือดแดงเขาฉีกขาด ช่วยไว้ไม่ได้ อีกแค่นิดเดียวเอง หลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดนี่รอไม่ได้เลยจริง น่าเสียดายอะ ๆ มือหัวหน้าเป็นอะไรไปครั อ๋ บ อไม่มีอะไรหรอก หัวหน้าไปนอนหน่อยเถอะดูเหนื่อยๆนะ ยังไงตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ป่วยมาใหม่ ได้ที่ไหนแล้วยังมีผู้ป่วยตั้งเยอะ พวกอาจารย์ฉินก็อยู่ ถ้ามีเรื่องอะไรจริงๆ เดี๋ยวผมโทรหา งั้นก็ได้อะมีอะไรก็โทรหาฉันนะ ไม่ต้องห่วงครับ ไปเลี่ย หัวหน้าเย่ ยังมีผ่าตัดอีกเหรอ ตอนนี้ยังไม่มี ผมเห็นหัวหน้าถังเหนื่อยๆเลยให้เธอกลับไปนอน ไปก่อนนะ อ๋อ น
นี่เสี่ยวเจียง หัวหน้าซ่ง ไปที่ห้องทำงานฉันหน่อย มีของจะให้ ครับ ลุงต้าจง หัวหน้าซ่งให้ผมเอามาให้อะ ตัวฟุตบอลรุ่ยอันอิงไทย เฮ้ยส่งเปาเต๋อเนี่ยนะ จะไม่เหลือทางรอดให้เลยใช่ไหมเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร เคาน์เตอร์คัดกรอง สวัสดีค่ะ ห้องตรวจที่ 3 ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ถังเจียอุ๋ยคุณจริงด้วย ผมดูระบบคิวยังคิดว่าเป็นแค่ผู้ป่วยที่ชื่อเหมือนกันน่ะทำไมมาแผนกระงับปวดล่ะ นั่งก่อนสิ ฉันมาตรวจมือ มือเหรอ มือทำไมเหรอ น่าจะเอ็นข้อมืออักเสบ กดแล้วเจ็บนิดหน่อยไม่ได้เปลี่ยนท่านะบล็อกเส้นประสาทให้ฉันที บล็อกเส้นประสาทเหรอ ไหน เจ็บไหม เจ็บสิ ขยับหน่อย หนักที่สุดนะ คุณน่ะเป็นเพราะทำงานหนักเกินไป ประคบร้อนใช้มือน้อยๆไม่ต้องบล็อกเส้นประสาทเดี๋ยวก็หาย ไม่ได้อะวันนี้ฉันมีผ่าตัดต้องรักษา ความคล่องของมือทำให้ฉันเถอะ หัวหน้าถัง มือของศัลยแพทย์มีความหมายกับศัลยแพทย์ยังไง ผมคิดว่าผมไม่ต้องบอกนะ คุณก็น่าจะรู้ดี เพื่อที่จะประชดส่งเป่าเต๋อเอามือตัวเองมาเสี่ยงเนี่ย มันคุ้มกันเหรอ คุณคงไม่คิดว่าฉันทำเพื่อประชดส่งเป่าเต๋อหรอกนะ แล้วทำไม ผมคิดถึงเหตุผลอื่นไม่ออกอะ หัวหน้าเย่ฉันอยากถามอะไรคุณอย่าง ผู้ชายคนหนึ่งจากโรงเรียนแพทย์ จนมาเป็นศัลยแพทย์ซวงอก ยากไหม ยากสิศัลยกรรมซวงอกก็เหมือนเพชรยอดมงกุฎระดับเดียวกันในแผนกอื่นก็ฉายเดี่ยวได้แล้ว แต่ศัลยกรรมซวงอกต้องทำงานจุกจิก ขนาดเย็บแผลยังทำไม่ได้ อีกอย่างเฉพาะทางสูง อบรมก็นาน หลายคนแค่เห็นก็ชะงัก คุณถามเรื่องนี้ทำไมอะ ผู้ชายยังลำบากขนาดนี้ ถ้าลองคิดว่าเป็นผู้หญิงล่ะ ค่าความยากนี้ก็ควรจะคูณ2ใช่ไหมไม่สิ น่าจะ3 เท่าอะดังนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันถูกปัดแข้งปัดขาส่งเป่าเต๋อทำแบบนี้ก็เหมือนการฉายภาพซ้ำจากหลายๆเรื่องที่ฉันเคยเจอมา ตอนฝึกงานที่ KMD ทุกคนต่างคิดว่าฉันต้องเปลี่ยนสาขา แม้การจะผูกมิตรกับคนอื่นก็ต้องพยายามเบียดเสียดเข้าไป แต่10 ปีต่อมาฉันเป็นหนึ่งในศัลยแพทย์ที่โดดเด่นที่สุด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาเพราะโชคเลยส่งเป่าเต๋อขัดขวางฉันคิดว่ามันเป็นโอกาส กระทั่งว่าเป็นเวทีให้ฉันได้โชว์ ที่โรงพยาบาลอันเหอทุกคนที่สงสัยฉันจะได้มองเห็นชัดๆว่าฉันมีความสามารถพอ อีกอย่างยังทำได้ดีกว่าส่งเป่าเต๋อต้องการรู้แพ้รู้ชนะ ฉันต้องการความเคารพ ทางเดียวที่จะได้รับการเคารพก็คือการผ่าตัด นี่คือกฎของการอยู่รอดของเรา แบบนี้นี่เอง ขอโทษครับ ความคิดของผมมันคับแคบ ก็คับแคบจริงๆนั่นแหละ ที่จริงส่งเป่าเต๋อขัดขวางฉันให้ฉันผ่าตัดเยอะขนาดนี้ ก็กลับเป็นเรื่องดี ฉันจะได้ฝึกทีมของฉันได้เร็วขึ้น ตอนนี้ฉันรู้จุดอ่อนจุดแข็งของทีมหมดแล้วล่ะ ถ้าไม่ใช่ว่าช่วงนี้มีผ่าตัดเยอะ ฉันควรจะหาเวลาเลี้ยงข้าวเขาเพื่อขอบคุณเขา ถ้างั้นขอผมตรวจอีกหน่อย ตรงนี้โดนอะไรมา เมื่อวานแค่ดื่มหนักไปหน่อย ไม่เป็นไรก็แค่ไม่สวยอะ หัวหน้าถัง ผมเจอศัลยแพทย์มาเยอะ แต่ว่าแบบคุณเนี่ย คุณไม่กลัวอะไรจริงเหรอ ไม่ใช่ฉันไม่กลัว ฉันแค่ไม่อยากให้ความกลัวของฉันขัดขวางทางที่ฉันอยากจะไป ไม่งั้นฉันก็พัฒนาไม่ได้ทำได้แค่อยู่ที่เดิมหัวหน้าเย่ออกใบสั่งยาได้หรือยังล่ะฉันรีบแล้ว งั้นเดี๋ยวผมออกให้ หัวหน้าค่ะหัวหน้าพยาบาลเจ้าใหม่ทางย้ายกลับมา ย้ายมาแล้วค่ะ อาการล่ะ สัญญาณชีพปกติค่ะ
แต่อารมณ์ไม่ค่อยดี กังวลเรื่องอาการของสามี ทางศัลยกรรมประสาทได้แนวทางหรือยังคะ ยังเลยอะ อ๋อ ฉันเก็บข้าวกล่องไว้ให้คุณ คุณกินหน่อยเถอะค่ะ ได้ อ๋อ ICU โทรมาว่าเตียง8ต้องการเครื่องเอ็กโมยังไม่เซ็นหนังสือ ฉั ยิ น น จะ ยอ รี ม บไป ค่ะ บอกเจียงไปเลี่ยเอ็กโมเหรอ ไม่ใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียม เปลี่ยนมาใช้เอ็กโมก็รักษาระบบหมุนเวียนได้ ให้ลดเฮปาริน พยายามเลี่ยงไม่ให้สมองส่วนท้ายมีเลือดออกตอนผ่าตัด แต่เครื่องเอ็กโมเป็นระบบปิด ถ้าใช้มันหัวใจก็หยุดเต้นไม่ได้ งั้นถ่ายเลือดออกจะทำยังไง เพิ่มเครื่องถ่ายเลือดแบบด่วน ดูดเลือดออกไป ก็เท่ากับผ่าตัดโดยหัวใจไม่หยุดเต้น นี่เป็นวิธีที่ดี แต่ว่าก็ใช่จะปลอดภัย แต่ถ้ารอเพิ่มอีกวันก็เพิ่มความเสี่ยงที่ผู้ป่วยจะสโตรกรอบ2ทำได้แค่ลองเสี่ยง ระหว่างนั้นถ้าเกิดปัญหาอะไร ต้องให้แผนกศัลยกรรมประสาท เอาตามนี้แล้วกัน ผมกลัวว่าถ้าทวงต่อไป ถึงตอนนั้นจะมีเรื่องเกิดขึ้นอีก ฉันอยากจะผ่าตัดคืนนี้เลยอะถึงจะรู้ว่าทุกคนเหนื่อยกันมาก แต่ว่า อ๋อ คุณกำลังโทรหาใครอะ โจต๋าเขาค่อนข้างคุ้นเคยกับเครื่องเอ็กโมเก่งกว่าหมอที่ ICU อีก นี่โจต๋าว่างไหม งั้นเอาแบบนี้ ผมจะไปติดต่อห้องผ่าตัดไปเรื่อย อ๋อ นายไปดู ได้ ผู้ป่วยที่ศัลยกรรมประสาท งั้นผมไปซื้อกาแฟ ให้ทุกคนแล้วกัน คือว่า ผมรู้มอคค่าดับเบิลครีมใช่ไหม อือหือ จะบอกให้นะ กินน้ำตาลเยอะระวังเป็นเบาหวาน เครื่องเอ็กโมเรียบร้อยแล้ว ค่ะเหนื่อยหน่อยนะ มีเรื่องอะไรก็รีบบอกได้เลยเนาะ วันนี้ผมเข้าเวรสำรอง ถ้าคุณยืนกรานไม่ให้ผมผ่าตัดแล้วก็คุณให้หลี่เซียวมาทำก็ได้ ก็เป็นแพทย์เวรประสบการณ์ไม่เยอะเท่าผม การผ่าตัดวันนี้ถ้าคุณอยากร่วมก็ได้ แต่หลังจากวันนี้หวังว่าคุณจะไม่โผล่มาที่ห้องผ่าตัดฉันอีก ได้แล้ว การผ่าตัดวันนี้จะประสบความสำเร็จไหมไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดก้อนเนื้อ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยจะฟื้นไหม ดังนั้นวิสัญญีช่วยฉันควบคุมความดันของผู้ป่วยให้อยู่ในระดับปกติ ไม่ต้องห่วงหน้าที่ผม ตัดเรียบร้อย จากนั้นล่ะจะต้องระวังนะ เอาบันทึกนี้ให้เขานะ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ไปเลี่ย หัวหน้า เขาเอาอะไรให้อ่ะ หัวหน้าเย่ให้ผมเอาให้หัวหน้าส่ง ครั้งที่แล้วหัวหน้าส่งเรียกเขาไปถามการควบคุมความเจ็บปวดของผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ป่วยคนนี้อยู่ต่างเมือง ในนี้เป็นบันทึกปริมาณการใช้ยาของเขาว่าเป็นยังไง อันนี้เหรอ ครับ ไม่มีอะไร งั้นไปเถอะ ครับ แล้วเจอกันครับ โรงพยาบาลอันเหอจี้เซิง เราอุ๋ย เหมยถัง หมอบอกว่า พวกเราพ้นขีดอันตรายแล้ว กลับมาอีกแล้วนะ หัวหน้าเย่ มองอะไรเหรอ ฉันกำลังคิดว่าทำไมชีวิตการแต่งงานของคนสองคน ถึงได้ยืนหยัดมาได้ 40 ปี แล้วก็ยังรักกันขนาดนี้ มันเหลือเชื่อนะ คนสองคนน่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา 40 ปี อีกทั้งยังรอดชีวิตจากอุบัติเหตุมาด้วยกัน นี่มันปาฏิหาริย์ชัด ปาฏิหาริย์นี้ฉันเป็นคนสร้าง ๆ ใช่ คุณทำทั้งหมดนะ จริงสิ เย่อีหมิง
ก่อนหน้านี้ ฉันอยากขอโทษคุณ ฉันคิดว่าระหว่างคุณกับซ่งเป่าเต๋อมีอะไรแล้วก็ที่แผนกศัลยกรรมประสาท คุณตามฉันทำไมอะ เรื่องนี้เหรอเรื่องนี้ผมพูดลำบากอะ หลิวเฟิงสั่งใช่ไหม รู้ด้วยเหรอว่าหลิวเฟิงให้ผมตามคุณน่ะ ตอนนั้นชุยเจิ้งเฉียงจะโทรหาหลิวเฟิ ใจ ง เย็นก่อนจะทำอะไร ตอนนี้รองผอหลิวประชุมอยู่ คุณบอกเขาประชุมอยู่ ฉันถึงได้รู้ว่าเขาให้คุณสะกดรอยตามฉัน ไม่งั้นคุณจะรู้ความเคลื่อนไหวของหลิวเฟิงได้ยังไงล่ะ นี่ผมไม่ได้พูดนะ คุณวิเคราะห์เอาเองอะหลิวเฟิงน่ะเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายเขาแค่เป็นห่วง ฉั คุ น ณ รู้เขาหวังดีแล้วก็เป็นคนดี เพียงแต่ว่าบางครั้งทำอะไรเขาคงคิดว่าคนอย่างฉันต้องมีคนคอยช่วยมั้งแต่ความจริงแล้วฉันไม่ได้ต้องการ ได้งั้นจากนี้ผมจะไม่ยุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะฉันแค่อยากจะบอกว่า ฉันต้องการเพื่อน อย่างตอนนี้ฉันมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่คุ้นชิน ดังนั้น ฉันต้องการเพื่อนคนหนึ่งมากๆ เคยได้ยินสุภาษิตไหม สุภาษิตนี้บอกว่าศัลยแพทย์คนหนึ่งถ้าคบเพื่อนได้แค่คนเดียวแล้วก็ต้องคบกับวิสัญญีแพทย์ที่อยู่ห้องผ่าตัดเดียวกัน ดังนั้นเยอีหมิงคุณยินดีเป็นเพื่อนคนแรกของฉันที่โรงพยาบาลอันเหอไหม มั่วนี่สุภาษิตอะไรของคุณน่ะคุณแต่งมั่วๆขึ้นมาเองอะก็ได้ ขอผมคิดดูก่อนนะว่ายินดีหรือไม่ยินดี โอ๊ยนี่ยังต้องคิดอีกเหรอ ไม่เต็มใจก็ไม่ต้องอ่ะ ผมยินดี เป็นเพื่อนกับคุณ ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ ว่าไงได้ ว่าไง ฉันรู้แล้วฉุกเฉินใช่ไหม อ๋อได้ ได้จะไปเดี๋ยวนี้ ผมจะไปเตรียมยา เฮ้ยหลอดเลือดแดงฉีกขาดอะรอบใหม่เริ่มต้นอีกแล้ว มือคุณไหวไหม ดีขึ้นเยอะ ฉันเชื่อว่าซ่งเป่าเต๋อทนได้อีกไม่นานน่ะเดี๋ยวเจอกันที่ห้อง แล้ว ผ่า เจอ ตัด กันที่ห้องผ่าตัด ไข่อีสเตอร์แห่งดรถัง ยอดหมอพิชิตหัวใจ เนื้องอกหัวใจเป็นเนื้องอกที่พบเห็นได้มากที่สุดนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นเนื้อดีแต่การงอกในหัวใจจะประมาทไม่ได้ เนื้องอกหัวใจขยับตามการยืดและหดของหัวใจ ก้อนเนื้อของมันเปราะ ตอนขยับจะเกิดเศษเล็กๆ หลุดออกมา เศษเล็กๆ จะไปตามระบบหมุนเวียนเลือด หยุดอยู่ตรงไหนก็จะทำให้หลอดเลือดอวัยวะตรงนั้นอุดตัน ผลลัพธ์รุนแรงมากครับ 等着鸟雀奔上田野，花间沾满蝴蝶，等着时间慢慢停歇，让你回我身边，让春雨治愈把化掉路沿的积雪，俯下身，一瞬间才发现。推开心的窗，渺小的我送着颤抖翅膀，模糊的远方，理解了不平淡也是必然。当翻过重山，如果还有人弹唱着吉他，紧望着它，为你轻唱，跳动的心，等着你啊。枯草生新芽，顽强了那些生长的力量，让零落的花在轻柔的微风中回到家。温暖的远上，如果
着其他。